บทเรียนราคาแพงจากอินโดนีเซียสวัสดีครับกลับมาพบกับช่อง JB The Fan นะครับวันนี้เรามาถอดรหัสบทเรียนราคาแพงที่เกิดขึ้นกับรถไฟความเร็วสูง WOOS ของอินโดนีเซียซึ่งเป็นรถไฟความเร็วสูงสายแรกของอาเซียนที่วิ่งเร็วถึง350กิโลเมตรต่อชั่วโมงโครงการนี้เคยเป็นความภาคภูมิใจแต่ตอนนี้กำลังเผชิญกับ3ปัญหาใหญ่ที่รัฐบาลต้องเข้ามาอุ้มและนี่คือสัญญาณอันตรายและเป็นตัวอย่างให้กับโครงการรถไฟความเร็วสูงของไทยว่าจะต้องเจอกับอะไรและมีอะไรที่ไทยต้องระวังและในส่วนท้ายจะมีความคิดเห็นของชาวอินโดนีเซียนะครับว่ามีความคิดเห็นอย่างไรต่อโครงการรถไฟความเร็วสูงนี้เรามาดูปัญหาของอินโดนีเซียก่อนว่าเจออะไรบ้างปัญหาแรกก็คือต้นทุนการก่อสร้างที่พุ่งสูงจนควบคุมไม่ได้โครงการรถไฟความเร็วสูงวูสมีมูลค่าเริ่มต้นหลายแสนล้านบาทแต่สุดท้ายต้องมีการเพิ่มทุนมหาศาลและกลายเป็นประเด็นที่สำนักข่าวท้องถิ่นนำมาวิเคราะห์ว่าต้นทุนต่อกิโลเมตรของโครงการรถไฟความเร็วสูงวูสนั้นแพงกว่าโครงการรถไฟความเร็วสูงในประเทศร่ำรวยอย่างซาอุดิอาระเบียเสียอีกนี่คือสิ่งที่รัฐบาลอินโดนีเซียต้องเผชิญอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้แล้วเรื่องนี้เกี่ยวข้องอะไรกับไทยโครงการรถไฟความเร็วสูงของไทยเนี่ยโดยเฉพาะเฟส2ของเรายังติดปัญหาการประมูลที่ล่าช้านี่คือช่วงหัวเลี้ยวหัวต่อที่เรากำลังจะกำหนดราคาและเงื่อนไขถ้าการบริหารจัดการต้นทุนไม่ดีพอกับการเปลี่ยนแปลงของค่าวัสดุและแรงงานไทยก็อาจจะเจอคอสโอเวอร์รันแบบอินโดนีเซียและจะยิ่งทำให้โครงการล่าช้าออกไปอีกปัญหาที่2ของอินโดนีเซียคือหนี้สินที่ท่วมท้นและความจำเป็นที่รัฐต้องเข้ามาอุ้มหลังจากเปิดใช้งานได้ไม่นานรถไฟความเร็วสูงวูสก็ประสบปัญหาเรื่องการทำรายได้ไม่เป็นไปตามเป้าซึ่งนำไปสู่ความขัดแย้งเรื่องหนี้ที่อดีตประธานาธิบดีคนที่แล้วอย่างโจโกวิโดโดได้ออกมาพูดถึงเองโดยระบุว่ารัฐบาลต้องใช้เงินงบประมาณแผ่นดินเพื่อเข้ามากอบกู้บริษัทร่วมทุนเพื่อให้โครงการเดินหน้าต่อไปได้หมายความว่าเงินภาษีของประชาชนอินโดนีเซียถูกนำไปอุ้มโครงการรถไฟความเร็วสูงที่ขาดทุนแล้วนี่คือบทเรียนตรงๆสำหรับไทยโครงการรถไฟความเร็วสูงที่รัฐบาลไทยลงทุนเองในส่วนงานโยธาหากการจัดสรรงบประมาณประจำปีขาดช่วงหรือโครงการเปิดมาแล้วไม่คุ้มทุนอย่างที่คาดใครจะเป็นคนรับผิดชอบภาระหนี้ก้อนโตนี้และรัฐบาลไทยจะต้องใช้เงินภาษีเพื่อมาอุ้มเหมือนอินโดนีเซียหรือไม่ปัญหาที่3คือความล่าช้าและการเข้าถึงสถานีที่ไม่สะดวกโครงการรถไฟความเร็วสูงบูสของอินโดนีเซียสร้างได้ล่าช้ากว่ากำหนดเดิมหลายปีและแม้รถไฟจะวิ่งเร็วแต่ผู้โดยสารชาวอินโดนีเซียก็บ่นเรื่องการเดินทางเข้าสู่สถานีซึ่งยังไม่สะดวกและใช้เวลานานอยู่ดีทำให้การเดินทางทั้งหมดยังไม่ตอบโจทย์ความเร็วเท่าที่ควรมองกลับมาที่ไทยโครงการรถไฟความเร็วสูงของเราล่าช้ามาตั้งแต่การประมูลและยังติดเรื่องการเวรคืนซึ่งเป็นปัญหาคลาสสิกของโครงการใหญ่ๆถ้าโครงการล่าช้าจนเกินควบคุมเป้าหมายปี2574ก็เป็นแค่ฝันกลางวันที่สำคัญที่สุดคือเมื่อโครงการเสร็จแล้วสถานีต่างๆจะมีการเชื่อมต่อระบบขนส่งรองหรือฟีดเดอร์ที่ดีพอหรือไม่เราจะทำให้ผู้โดยสารเข้าถึงสถานีได้ง่ายและรวดเร็วไม่ให้เกิดปัญหาความเร็วที่สถานีแต่ความล่าช้าที่หน้าบ้านแบบอินโดนีเซียหรือไม่เป็นความท้าทายที่ผู้เกี่ยวข้องต้องเตรียมรับมือหากไม่อยากให้เจอแบบอินโดนีเซียเดี๋ยวเรามาฟังความคิดเห็นชาวอินโดนีเซียกันครับหลังจากที่ได้รับรู้ข้อมูลความจริงอีกด้านจากอดีตประธานาธิบดีโจโกวิโดโดแล้วจะมีความคิดเห็นอย่างไรความคิดเห็นแรกกล่าวว่าทำไมท่านพูดกลับไปกลับมาอย่างนี้จำได้ว่าตอนแรกท่านบอกว่ากำไรมหาศาลทำไมตอนนี้บอกว่าจะขาดทุนแล้วล่ะความคิดเห็นต่อมากล่าวว่าสิ่งที่คุณพูดมาเป็นจริงแน่นอนแต่ยังมีอีกหลายอย่างที่ซ่อนไว้คนอินโดต้องแบกรับหนี้สินไปอีก80ปีความคิดเห็นต่อมากล่าวว่าเพราะอัตราและความทะเยอทะยานจึงกลายเป็นหายนะของประเทศความคิดเห็นต่อมากล่าวว่าฉันเหนื่อยความคิดเห็นต่อมากล่าวว่าประชาชนต้องรับหนี้สินส่วนครอบครัวของโจโกวีเจริญรุ่งเรืองความคิดเห็นต่อมากล่าวว่ายอมรับเถอะว่าโครงการนี้มันทำให้ได้หน้าแต่ประเทศต้องรับหนี้สินความคิดเห็นต่อมากล่าวว่าการที่จะยกตำแหน่งบิดาแห่งการพัฒนาให้เขามันสมควรไหมความคิดเห็นต่อมากล่าวว่าเราจะเชื่อคำพูดนี้ได้อย่างไรมันเต็มไปด้วยคำโกหกความคิดเห็นต่อมากล่าวว่ามาตรวจสอบสัญญากันให้ชัดเจนความคิดเห็นต่อมากล่าวว่า
ผมเห็นด้วยกับท่านโจโกวีมันสมเหตุสมผลมีตรรกะและตั้งอยู่บนความจริงความคิดเห็นต่อมากล่าวว่าการมาเถียงกันไม่ได้ช่วยให้จ่ายหนี้ได้ดอกเบี้ยยังดำเนินต่อไปมาหาทางแก้ไขกันดีกว่าความคิดเห็นต่อมากล่าวว่าโจโกวีต้องการเพียงความก้าวหน้าแต่ทำให้ประเทศมีความเสี่ยงความคิดเห็นต่อมากล่าวว่ามีแต่คนรวยเท่านั้นที่ขึ้นรถไฟความเร็วสูงได้ความคิดเห็นต่อมากล่าวว่ายังมีระบบขนส่งอื่นที่ถูกกว่าและเร็วกว่าตอนนี้เรากำลังขอให้เขารับผิดชอบต่อนโยบายของเขาความคิดเห็นต่อมากล่าวว่าลองทายซิว่าคนที่อยู่เบื้องหลังจะร่ำรวยแค่ไหนความคิดเห็นต่อมากล่าวว่าประเทศชาติจะเป็นอย่างไรถ้าเลือกผู้นำผิดความคิดเห็นต่อมากล่าวว่าครองอำนาจมา10ปีสร้างความทุกข์ยาก7ชั่วโคตรความคิดเห็นต่อมากล่าวว่าทำไมทุกคนโวยวายโครงการรถไฟความเร็วสูง116 ล้านรูปีก็ประมาณ 200,000 ล้านบาทแต่ประธานาธิบดีคนปัจจุบันกำลังจะซื้อเครื่องบินรบจีนในราคา149 ล้านรูปีคือประมาณ 300,000 ล้านบาททุกคนกลับเงียบกันหมดเพราะมันไม่ใช่โครงการของโจโกวีใช่ไหมความคิดเห็นต่อมากล่าวว่ากล้าทำแต่ไม่กล้ารับผิดชอบประชาชนเลยตกเป็นเหยื่อของหนี้ความคิดเห็นต่อมากล่าวว่าโอ้โหนี่มันเป็นการบังคับชัดๆบอกคนทำจ่ายหนี้เองสิความคิดเห็นต่อมากล่าวว่าถ้าคนไม่มีหนี้ชีวิตก็จะไม่ก้าวหน้าจริงไหมครับความคิดเห็นต่อมากล่าวว่าโครงการนี้ทำเพื่อลูกหลานของคุณใช่ไหมความคิดเห็นต่อมากล่าวว่าหากเอาเงินจำนวนนี้ไปสร้างโรงเรียนสร้างสะพานสร้างถนนคงได้หลายที่เลยความคิดเห็นต่อมากล่าวว่าเพราะเหตุใดการลงทุนจึงขาดทุนความคิดเห็นต่อมากล่าวว่าสุดท้ายประชาชนตัวเล็กๆก็ต้องมาใช้หนี้ความคิดเห็นต่อมากล่าวว่าถ้าสุดท้ายต้องเอางบประมาณมาจ่ายหนี้ลืมเรื่องนั่งรถไฟไปได้เลยมันน่าขยะแขยงความคิดเห็นต่อมากล่าวว่าถ้าสุดท้ายต้องใช้งบประมาณแผ่นดินทำไมไม่ร่วมมือกับญี่ปุ่นซึ่งมีอัตราดอกเบี้ยต่ำกว่ามากความคิดเห็นต่อมากล่าวว่าถ้าใช้งบประมาณแผ่นดินเลือกใช้รถไฟญี่ปุ่นไปเลยความคิดเห็นต่อมากล่าวว่าประเทศเสียหายเพราะผู้นำเป็นคนโกหกไม่ซื่อสัตย์และคดโกงความคิดเห็นต่อมากล่าวว่าสุดท้ายต้องใช้เงินภาษีของประชาชนมาใช้หนี้คนที่อยู่นอกเกาะชวาไม่มีโอกาสได้ใช้รถไฟความเร็วสูงนี้ก็ต้องมารับภาระหนี้ด้วยความคิดเห็นต่อมากล่าวว่านี่มันเป็นรถไฟคนรวยทำไมต้องไปอุดหนุนด้วยความคิดเห็นต่อมากล่าวว่าอินโดนีเซียกำลังใกล้ล่มสลายจากหนี้จำนวนมากความเห็นต่อมากล่าวว่าประชาชนอย่างเราคงทำอะไรไม่ได้แล้วความเห็นต่อมากล่าวว่าสุดท้ายประชาชนก็ต้องใช้หนี้ความคิดเห็นต่อมากล่าวว่าประชาชนกลายเป็นแพะรับบาปอีกครั้งความคิดเห็นนี้ก็จะเป็นความคิดเห็นสุดท้ายนะครับโดยกล่าวว่าอะไรเป็นประโยชน์กับประชาชนหรือครับท่านเงินหลายล้านรูปีถูกเอาไปสร้างสิ่งอำนวยความสะดวกเฉพาะนักธุรกิจและคนรวยส่วนพ่อค้าแม่ค้าชาวบ้านริมทางอย่างพวกเราที่มีจำนวนมากซื้อตั๋วรถไฟได้แค่ชั้นประหยัดเท่านั้นจะออกนโยบายใดๆก็อย่าทำร้ายจิตใจประชาชนเลยครับจากบทเรียนจากโครงการรถไฟความเร็วสูงวูสของอินโดนีเซียชัดเจนว่ารถไฟความเร็วสูงไม่ใช่แค่เรื่องของความเร็วแต่เป็นเรื่องของการบริหารจัดการต้นทุนการจัดการหนี้สินและการวางแผนการเข้าถึงสถานีหวังว่าโครงการรถไฟความเร็วสูงของไทยจะนำบทเรียนนี้ไปปรับใช้ได้ทันเวลาก่อนที่ความภาคภูมิใจในโครงการจะกลายเป็นภาระที่ต้องแบกรับแล้วทุกท่านคิดว่าไทยจะเจอปัญหาเหมือนอินโดนีเซียหรือไม่ลองคอมเมนต์มาพูดคุยกันครับท้ายนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้กับช่อง JB Real Fan ด้วยนะครับเพื่อที่จะได้ไม่พลาดอัปเดตข่าวสารเกี่ยวกับรถไฟฝากด้วยนะครับแล้วพบกันใหม่สวัสดีครับ